ำลังใจให้ครอบครัวดอกประดู่ค่ะเรียกได้ว่าการจากไปของตลกชื่อดังอีกหนึ่งคนที่ทำวงการเองนั้นต้องเสียใจอีกครั้งอดีตตลกชื่อดังอย่างเด่นดอกประดู่หลังจากเฟซบุ๊กของโย่งเชิญยิ้มออกมาโพสต์ภาพของเด่นดอกประดู่พร้อมข้อความขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่ภพภูมิที่ดีซึ่งภาพหลังจากถูกเผยแพร่ออกไปมีแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความอาลัยกับครอบครัวจำนวนมากทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ